หมาโดนขังอยู่ข้างนอกเห็นไหมนะวันก่อนโอ้โหรกมากไอสัตว์ ไม่อยากถ่ายไปกันนะทำหน้ากล้องกันไม่ได้มันก้อนไหมมันมีข่าวนี่ไงเห็นไหมไอ้ลงทะเบียนสุนัขเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ2,500ฮะกี่ร้อยอ่ะตัวละ500แล้ว2,500ยังไงวะเห็นไหมไอเห็นไหมวันก่อนหมาแมวมันอยู่เข้าอยู่ในบ้านมีคนตวาดหมาให้ให้นำก็หลอกไงให้คนก่อนละมาก็หลอกให้คนอื่นเชื่อแล้วก็เถียงมาวะแล้วมันก็อุบมาอย่างนี้ไม่จับมันนะหมาเห็นไหมเขาเรียกใช้หมาเป็นอาวุธได้นะตอนทำเป็นไม่มีสาเหตุอะไรนะนะอย่างนี้เขาทำไมเพื่ออะไรแต่เวลาคุยก็ไม่คุยกับเรานะคุยไปเรื่อยนะอย่าเอาอะไรเป็นหลักฐานนะดิอย่ามาหาว่ากูทารุณกรรมสัตว์อะไร กูแกล้งมันแค่นี้นะแกล้งอ่ะแกล้งเนี่ยเจ็บปัญหามามีความรู้อดรู้เห็นคุยกับสื่อหรือเปล่าฟังคนอื่นหรือเปล่าล่ะสื่อเราอะเห็นไหมเคยสอนคนอื่นหรือเปล่าปัญหาคือไม่เคยสอนคนอื่นมีความรู้จริงไม่ผิดอะไรจริงเคยสอนคนอื่นหรือเปล่าไม่เคยมันก็ยังไม่เป็นที่พอใจของศาลนะไม่พอใจของบุคคลอื่นนะใครก็ไม่พอใจวิวาทกับทะเลาะวิวาทในคนละเรื่องมึงไม่วิวาทอ่ะเห็นไหมเห็นคนเคยทะเลาะวิวาทแล้วตัวเองวิวาทเออเขาไม่เอาวิวาทเขาไม่เอาความเนี่ยเพราะเอาความไม่ได้หรือว่าเขาวิวาทเนี่ยเขาก็เห็นว่ามึงจะหลักกฎหมายเนี่ยเขาเรียกการที่เราทำอะไรความคิดเราปกติคนนะเขาเรียกวิวาทแต่ทะเลาะวิวาทคือคนไม่ปกติเขาทำกันเขาเรียกทะเลาะวิวาทเออ